รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสัปดาห์นี้รายการคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวนะคะนี่แอมกับหนูนิ่งๆเราจะพามาตะลุยงาน Pet Expo Thailand 2019 ซึ่งปีนี้นะคะบอกเลยว่าความสเปเชียลนั่นก็คือว่างานนี้เขาย้ายที่จัดจากปกติคือเราจะมีบ้านอยู่ที่ศูนย์สิริกิติ์ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าปีนี้เขาย้ายมาอยู่ที่ไบเทคบางนาสำหรับวันนี้มีกับนิ่งๆเราไม่ได้มาเที่ยวกันแบบเปล่าๆปลี้ๆนะจ๊ะเพราะว่ามีเนี่ยมีภารกิจแรกเนี่ยพานิ่งๆมาพบกับทุกๆคนภารกิจที่2ค่ะมีเงินอยู่ 1,000 บาทสามารถที่จะช้อปปิ้งอะไรได้บ้างทำไมงบน้อยจุงเบยอะบอสส่วนภารกิจสุดท้ายนะคะเห็นป้ายตรงนี้ไหมเอ่ยป้ายหาบ้านค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาหาบ้านกันแต่คำว่าหาบ้านปกติมันต้องเป็นหมาใช่ปะลูกศรจ้ะลูกศรชี้ขึ้นซึ่งหมานั่งลงไอ้คนที่ชี้ขึ้นเนี่ยคือแม่มันนึกออกไหมนี่ฉันกำลังจะโดนในประเทศหรืออะไร3ภารกิจเดี๋ยววันนี้มีจะปฏิบัติให้จบสิ้นนิ่งๆพร้อมไหมพร้อมมากปิดตูดไว้ก่อนปิดจริงด้วยถ้าพร้อมแล้วไปเราไปลุยกันเลยสนับสนุนเสียงเห่าโดยคิดถึงความปลอดภัยในงานยกคิดถึง Technical Lift On ชุดเครื่องนอนทิวลิปคอลเลกชันมาจ๋าช็อปออนไลน์ได้ที่ Facebook Fanpage หรือเว็บไซต์ทิวลิปช่วง How to หนูทำได้สำหรับงาน Pet Expo Thailand 2019 นี้นะคะสามารถมาเจอมิกับนิ่งๆได้ที่งานนี้เช่นกันและถ้าใครมีความสามารถอย่าเก็บไว้ที่บ้านค่ะมาหาเราที่บูธนะคะแล้วเราจะถ่ายคุณออกรายการเพื่อที่จะนำมาเอาออกในช่วงนี้ How to หนูทำได้เอาละค่ะทุกคนตอนนี้สัตว์เลี้ยงก็จะหน้าตาเปลี่ยนไปนิดนึงก็จะดูจิ๋วๆเล็กๆนี่จะบอกเลยนะคะว่าความสามารถเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่น้องหมาหรือน้องแมวเท่านั้นตัวเนี้ยมีธรรมดาตัวนี้ชื่อลูกชุบค่ะเป็นนกแก้วพันธุ์ซันคอนัวค่ะถามคุณแม่ก่อนค่ะว่าน้องมีความสามารถอะไรบ้างคะคือถ้าเกิดมีของกินให้ก็จะสามารถหมุนตัวได้ขึ้นมือได้จุ๊บได้ค่ะมาจุ๊บหมุนตัวขอมือหน่อยจุ๊บหน่อยเหมือนหมาเลยทุกคน ก็วิธีการสอนก็เราจะมีของกินให้เขาสมมตินี่ก็เป็นของกินที่เขาชอบใช่ไหมคะเราก็ทำอย่างเงี้ยช่วยหมุนเราก็จะทำอย่างเงี้ยค่อยๆฝึกถ้าเกิดเขาทำถูกต้องเราก็ให้เขาแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เราก็ต้องแบบทำอย่างนี้นะทำไปเรื่อยจนกว่าเขาจะได้แล้วเรื่องของการจุ๊บอะคะสอนยังไงเอ่ยก็เราก็จะคอยจุ๊บกับเขาเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะจุ๊บแบบพูดจุ๊บให้เขารู้ว่าคำเนี้ยมันแปลว่าจุ๊บนะต้องเอาปากแตะเรานะแล้วการขอมือจ๊ะขอมือก็เหมือนชุบอันนี้มาเราก็จะแบบเหมือนยกเท้าเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จับหน่อยบอกว่าให้ขึ้นมาอย่างงี้นะแล้วก็เทเขาออกว่าทำเนี้ยโอ้โหดูจากภาพเมื่อสักครู่เนี่ยน้องนกอ่ะเขาฉลาดมากๆเลยอ่ะนี่สูญเสียความมั่นใจไปเลยอ่ะไม่รู้ว่าในช่วงเนี้ยหมาจะทำสู้นกได้หรือเปล่าอ่ะมีเมื่อสักครู่ภาพที่เราเห็นน้องนกเขาทำอะไรบ้างคะอย่างแรกคือให้มือแบบนี้มีอย่างที่2คือเขาจุ๊บอย่างแบบนี้จุ๊บอ่ะเราก็สอนแล้วให้มือเราก็สอนแล้วใช่ถูกต้องก็จะดู easy แต่ว่าอย่างที่3เนี่ยนั่นคือการหมุนรอบตัวบทเรียนนี้บอกเลยว่าก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจ้าเริ่มแรกเนี่ยเราต้องมีขนม
ที่น้องหมาชื่นชอบหรือว่าของรางวัลที่สัตว์เลี้ยงชื่นชอบนะคะหลังจากนั้นค่ะขนมอันนี้เราต้องถือไว้ในมือนะคะแล้วก็ยื่นไปสูงๆนิดนึงแล้วก็ค่อยๆหมุนไปรอบสีขาเพื่อให้เขาเดินตามนะคะหลังจากนั้นพอเขาหมุนได้ปุ๊บใน1 รอบที่อาจจะไม่ได้รู้สึกเพอร์เฟกต์มากแต่นั่นแปลว่าเขาเริ่มที่จะทำได้นะคะเราก็ต้องให้ขนมเพื่อที่จะเป็นรางวัลของเขาและหลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นการฝึกย้ำๆซ้ำๆแบบนี้ค่ะเพื่อให้น้องหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงทั่วไปนี่นะคะเขาจะจำได้ว่าอ๋อก็แค่วิ่งวนๆรอบตัวเองก็จะได้ขนมแล้วสินะประมาณนี้ค่ะทุกคนมานิ่งๆน้องต้องยืนโอเคมากินไหมทางนี้หมุนหุยมันหมุนลำบากอะมีอะให้หนูหมุนอยู่นั่นอะเวียนหัวแล้วอะ บางครั้งก็จะหมุนได้ครึ่งรอบนะ นี่คือไม่ใช่ว่ามีเฉพาะของที่หมาชื่นชอบเพียงอย่างเดียวแล้วนะมีต้องเตรียมอุปกรณ์การแพทย์ให้หมาด้วยแล้วอะพวกยาดมยาลมยาหมองอะนิ่งมาหมุนนี่อย่าหมุนครึ่งเดียวมานี้มาหมุนมาทางนี้หมุนไปทางนี้อยู่นี่มาหมุนมาไม่ได้ลูกหมุนกินไหมหมุนมาเฮ้ยมีอะแทงหัวหมาดินี่จะไม่แทงนะนอกจากเราเวียนหัวแล้วอะมีจับหัวหมาแบบไม่ใส่ใจอีกอะเดี๋ยวหมาสมองฝ่อหรอกโอ้ยนิ่งๆเป็นหมาอะไรเนี่ยโดนตัวนี่ก็นิดๆหน่อยๆไม่ได้ดิเวลาการสอนอะต้องไม่ใส่อารมณ์กับหมาค่ะการสอนห้ามใส่อารมณ์กับหมาเด็ดขาดเลยทุกคนเข้าใจไหมไม่งั้นนะมันจะฝึกจิตเยอะมากเลยทุกคนเข้าใจไหมการจับหัวของเมื่อกี้หนูสัมผัสได้เลยอะว่ามีพลังงานมืดบางอย่างอะมันผ่านปลายนิ้วมือแล้วกระแทกเข้าสู่หัวหมาทุกคนขอลองดูกันอีก1 ตั้งว่านิ่งๆเขาจะทำได้ไหมเดี๋ยวรอบนี้มีขอยืนเลย Energy มีจะได้มาถ้าหมาทำไม่รู้เรื่องมีจะได้ยกขาขึ้นไปเสยคางนางง่ายๆนะพร้อมแล้วเริ่มนี่ตกลงเราสอนหมุนหรือสอนต่อยมวยกันนะมีเอาเหรอมายืนไม่รู้ว่าหันซ้ายหรือว่าหันขวามีชอบให้หมุนทางนี้ตลอดน้องต้องทำตามนี้ทฤษฎีเดียวน้องได้ไม่งงมาหมุนไปไหมเรื่องนี้ไหมโอเคเก่งมากประมาณอย่างนี้ทุกคนได้อย่างนี้ถือว่าได้นะคะแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเพอร์เฟกต์วงกลมแบบเซอร์เคิลมากๆอะไรเงี้ยอาจจะดูเบ้เบ้ออะไรก็แล้วก็ไม่เป็นไรฝึกไปเรื่อยๆค่ะนี่ขนมหมุนมาทางนี้น้องแอดวานน้องจะนั่งหมุนหรอมาทางนี้ไม่น้องจะยกก้นโอเคเอาใหม่4 3 2มานี้นี่นะขนมหมุนมาเก่งมากการฝึกแบบนี้นะคะถ้าเราเริ่มฝึกรอบที่1หมุนกินได้ให้ขนมเขาเราก็ต้องเริ่มมีรอบที่2รอบที่3รอบที่4นะคะใน3 4 5รอบ6 7 8 9 10ที่ทุกคนกำลังจะฝึกสัตว์เลี้ยงของตัวเองเนี่ยมิอยากให้ฝึกด้วยความรีแลกซ์นะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวน้องจะกลายเป็นกลัวไม่อยากที่จะปฏิบัติตามเราไปเลยและตัวเราเองก็เครียดด้วยนะดูสินางทำอะไรนางอ้วกไก่บอสก็อร่อยอ้วกเร็วจังกำลังจะเอาเข้าปากเลยหนูเวียนหัวอุ้ยอ้วกจริงด้วยโอ้ยมีหลายรอบเกินอะมาเวียนหัวมีอะไรแล้วเพื่อนๆจะอ้วกแบบนี้เปล่ามีมาตรงนี้นั่งลงโอ้ยมีเราทบทวนจุ๊บปากกันดีกว่าตอนนี้รู้สึกไม่รักหนูแป๊บนึงทุกคนขอเอาอะไรไปฉีดปากนางก่อนกินอ้วกคุ้งมากไปอ้วกให้หมดก่อนไปสนับสนุนเสียงเห่าโดยจับผิด4 ขาด้วยกล้องวงจรปิดไร้สาย by Dashcam and Drone
รายการคนได้พักจัดได้เที่ยวนะคะมีแอมกับหนูนิ่งๆเราจะพามาตะลุยงาน Pet Expo Thailand 2019 แล้วก็สำหรับวันนี้มีกับนิ่งๆเราไม่ได้มาเที่ยวกันแบบเปล่าๆปลี้ๆนะจ๊ะเพราะว่ามีเนี่ยมีภารกิจแรกเนี่ยพานิ่งๆมาพบกับทุกๆคนภารกิจที่ 2 ค่ะมีเงินอยู่ 1,000 บาทสามารถที่จะช้อปปิ้งอะไรได้บ้าง ทำไมงบน้อยจุงเบยอะบอส ส่วนภารกิจสุดท้ายนะคะ เห็นป้ายตรงนี้ไหมเอ่ยป้ายหาบ้านค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาหาบ้านกัน แต่คำว่าหาบ้านปกติมันต้องเป็นหมาใช่ปะลูกศรจ้ะลูกศรชี้ขึ้น ซึ่งหมานั่งลงไอคนที่ชี้ขึ้นเนี่ยคือแม่มันนึกออกไหมนี่ฉันกำลังจะโดนในประเทศหรืออะไร สนับสนุนเสียงเห่าโดยคิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift On จับผิดสีขาด้วยกล้องวงจรปิดไร้สาย by Dashcam and Drone เริ่มจากไหนดีอะบอกเลยว่างานนี้กว้างมาก300 กว่าร้านค้านะคะดังนั้นเราไปเลือกดีกว่าว่าจะช็อปที่ไหนกัน พี่บอกหาบ้านเอาจริงเหรอ จริงเหรอหมายถึงเดี๋ยวนะคะ หมายถึงแม่มันนะคะ ดูลูกศรด้วยดูลูกศรด้วย เข้าใจเว้ย นิ่งๆกับบ้านหรือแม่เหรอ แม่หาค่ะ หาบ้านแม่ยอมป่ะเนี่ย ขอบคุณค่ะคุณป้ากอดทีนึงขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะซิ่งละซิ่งทราฟฟิกแจม จะไปบ้านไหนดีลูกไปอยู่กับแม่ไม่รู้ ตอนนี้เราเข้าวันศุกร์ในส่วนของ Exhibition ที่จัดงาน Pet Expo Thailand 2019 ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคุณหมอคนสวย คุณหมอต้องสวยขนาดนี้ด้วยไหมทุกคน วันนี้เราจะช้อปปิ้งอะไรกันดีนิ่งๆสำหรับในงานนี้นะคะมิกกับนิ่งๆเนี่ยเราก็อยากช้อปปิ้งซึ่งเราได้งบมา 1,000 บาท แต่มีต้องใช้อย่างประหยัดถ้าอะไรที่เอาฟรีได้ก็ฟรีถ้าอะไรที่อยากได้มากแล้วเขาไม่ให้ฟรีเราก็ต้องซื้อนะทุกคนนี่อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมบอกมีได้นะลูกนี่บูธนี่เขาเป็นวิตามินทุกคนสนใจไหมคะหาบ้านนะคะสนใจไหมคะรับไหมคะเลือกแม่กับลูกเอาใครดีหนูไม่มีเท่าที่เดินมาก็มีของที่อยู่ในใจแล้วหาบ้านเอาไหมคะเดี๋ยวจะเป็นภาระเพิ่มมาเนาะหาบ้านน่ะเหรอคะไม่คือตอนเนี้ยหาบ้านก็จริงค่ะแต่ต้องดูลูกศรด้วยว่าหาบ้านหรือหาบ้านนะแต่อยากได้เพิ่มไหมคะหมายถึงตัวเนี้ยอุ้ยปฏิเสธโดยไม่คิดโทษนะคะอันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้จาก300เป็น255ครับ 255ทุกคนปุ้ยเมฆอยากได้ไหมต้องคิดเลยบอกเลยว่ามีงบแค่1,000 เดียวถ้าสมมติซื้อนี้ไปแล้ว255เงินก็จะเหลือแค่745 บาทซึ่งเราจะซื้ออย่างอื่นได้น้อยมากเลยนะทุกคนแต่ก็อยากได้ดังนั้นคืนก่อนนะคะเดี๋ยวคิดแป๊บนึงนะขอบคุณค่ะในงานนี้นะคะเขาจะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมากมายรวมถึงอาหารรวมถึงขนมรวมถึงยาเวชภัณฑ์ทั้งหมดเลยนะทุกคน ความสะอาดอเนกประสงค์ค่ะ จับถนัดมือแล้วก็ใช้งานได้อย่างดีด้วย ฮัลโหลไปด้วยกันไหมคะลูก ความสะอาดมากๆเลยเหลือแค่ เห็นน้องไหม 13 ชิ้นแล้วนะคะ น้องไหม 500 บาท อันนี้กี่ขวบกี่เดือนคะ 19 บาทโปรโมชั่น 2 เดือน นาทีทองตอนนี้ อย่าเอามือไปสัมผัสวัคซีนยังไม่แน่นอย่าเอามือเนี่ยสกปรกเข้าใจปะ ได้ เห็นไหมคะว่าในงานเนี้ยเขาก็จะมีคนที่แบบว่ารักสัตว์ แบบ2เลเยอร์นั่นเอง มาเดินเล่นในงานเยอะแยะมาก เพรฉนั้นแล้วนะคะ หุยชามร้านนี้หาบ้านเหรอคะหาบ้านค่ะสนใจไหมคะหาบ้านฮะ ทำไมเขาถึงไม่เลี้ยงมาแล้ว ถึงหาบ้านทำไมไม่เลี้ยงกันเหรอคะกินอยู่คือเปลืองอะค่ะเปลืองใช่เปลืองค่ะ โอ้
เลี้ยงเข้ามาจนแค่นี้แล้วนะ หนูรอเล่นค่ะ มันเป็นแบบรายการที่แบบว่าเรามาดูจะมีคนสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไร บางทีเราก็อาจจะหาบ้านต้องดูลูกศรด้วยนะคะ ว่าหมาหาหรือแม่หมาหา ทุกคนดูรถเราซะก่อนดูรถขวามือซะก่อนคนละเกรดกัน เกรดเราอ่ะ2 in 1นะจ๊ะ เกรดเนี้ยขนได้แต่หมาแต่เกรดเราเนี่ยขนของก็ได้ขนหมาก็ได้ ดีจะตายอันนี้ประกาศ9อยู่ในการหาบ้านนะคะ เพราะว่าเป็นอย่างนี้ไงคะเลยต้องหาบ้าน เปลืองเครื่องสำอางใช่นี่คือเขาหาบ้านให้แม่อยู่อะคะน้องแรบบิทแองเจิลแรบบิทแรบบิทแองเจิลแองเจิลแรบบิทสาบานเลยทุกคนคิดว่าตุ๊กตาเชื่อสินิ่งๆมีน้องแรบบิทอยู่ในนี้ลูกเห็นไหมน่ารักมากเลยทุกคนงานนี้อย่างที่นี่บอกค่ะว่าเราไม่ได้จำกัดแค่สัตว์เลี้ยงที่เป็นสีขาวหรือเป็นแค่น้องเหมียวนะคะคนนี้เขาเอาน้องกระต่ายน้องงูน้องนกมาเดินแบบเพียบบอกเลย ตัวนี้เป็นสกินนี่พิกค่ะ เป็นหนูเควี่พันธุ์ไม่มีขนค่ะ เคยทราบมาว่าสัตว์เลี้ยงที่ไม่มีขนต้องดูแลเป็นพิเศษมากๆกว่า ต้องดูแลยังไงคะ ส่วนมากจะเป็นเรื่องอากาศค่ะ ถ้าร้อนเกินไปก็ไม่ได้ หนาวเกินไปก็ไม่ได้ ห้ามให้ยุงกัดห้ามให้เป็นแผลห้ามยุงกัดแล้วก็ห้ามเป็นแผลชอบเสน่ห์อะไรของเขา มันน่ารักเลย เอามาตรงนี้มีอะไรนะปากค่ะชอบปากมีเสน่ห์อธิบายสิคะมีเสน่ห์ยังไงอะ ชอบปากจูตลอด โอ้นั่งห้ามลงนะ ใช่ค่ะ สนใจไหมคะ อายุ 7 ขวบแล้วค่ะ หาบ้านแบบเอาไปเลยฟรีๆงั้นแค่ค่ะ หาบ้านแบบเอาไปฟรีๆค่ะ เอาไปฟรีๆคือจริงๆการหาบ้านนะแม่หานะคะไม่ใช่หมาหมาเบื่อแม่มันหมาก็เลยแบบต้องการเปลี่ยนแม่หมาก็เลยไล่แม่หมาออกไปฮัลโหลคอกกี้อยากเล่นเหรอ เล่นไหมล่ะ กาปะล่ะกาโอเค ได้เลยเรายอม อันนี้ยังเด็กไหมคะคอกี้ยังเด็กกี่เดือนคะ7-8 เดือนน้องชื่ออะไรคะฮะชื่ออุ๋งแล้วตัวเนี้ยคะเส้นเล็กค่ะเส้นเล็กกี่ขวบคะเส้นเล็กประมาณเกือบขวบนี่เขาอยากไปรถเข็นด้วยมาขอเขาคงไม่อยากเดินนะน้องนั้นไปด้วยกันน้องเดี๋ยวแก๊งตามมาเห็นไหมตอนนี้เริ่มมีคนหาบ้านเพิ่มแล้ว สมาชิกเยอะใครอยากหาบ้านขึ้นมาเลยไปตอนนี้เราอยู่ในงาน Pet Expo Thailand 2019 ในอีกส่วนฮอลล์นึงนะคะซึ่งในฮอลล์นี้เขาจะมีสเตจหลักนะคะในการรันกิจกรรมต่างๆแล้วก็ยังคงมีร้านค้าให้ช็อปกันอยู่แต่ว่าตอนนี้ภารกิจเพิ่มเติมก็คือหาบ้านหมา2 ตัวเพิ่มแล้วพามาเที่ยวงานแบบนี้บ่อยไหมคะปีก่อนก็มาค่ะ ปกติแล้วพาน้องท่องเที่ยวบ้างไหมเอ่ย พาไปตลอดค่ะมาทุกที่เลย อ๋อแฮปปี้ไหมเรารู้ไหมว่าเขาไปเที่ยวแล้วเขาแฮปปี้ เขาแฮปปี้เพราะเขาชอบเล่นทรายเล่นอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแปลว่าเขาไปทะเลบ่อย ใช่ ทั้งคู่เลย ใช่ตัวนี้ไม่ชอบเล่นน้ำตัวนี้ชอบ แล้ววันนี้มาในงานได้ชอบอะไรกลับไปบ้างล่ะคะ เอาไปเก็บรอบนึงแล้วค่ะ อาหารขนมเยอะแยะเลยค่ะ สนับสนุนเสียงเห่าโดยชุดเครื่องนมทิวลิปคอลเลกชันมาจ๋าช็อปออนไลน์ได้ที่ Facebook Fanpage หรือเว็บไซต์ทิวลิป เด็กๆเราพักยกกันก่อน ตอนนี้ไอตัวนี้มันขาดแคลนความเย็นอยู่ลูกน้องเราพักเป่าลมก่อนลูกถ่ายรายการด้วยเหรอคะชื่อรายการอะไรนะถ่ายรายการเหรอรายการอะไรคะอะไรจำได้ไหมได้ไหมใส่ได้เที่ยวกิ๊บบี้ไฟรำคาญก็บอกกันเด้อสิทอดแต่ไม่พอให้ฟังอีกโอ้ยอยู่ว่าบ่มีสิมันมี
ข้างก็บอกกันเด้อสิทอดแต่ไม่ รายการคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวนะคะมีแอมกับหนูนิ่งๆเราจะพามาตะลุยงาน Pet Expo Thailand 2019 วันนี้มีกับนิ่งๆเราไม่ได้มาเที่ยวกันแบบเปล่าๆปลี้ๆนะจ๊ะเพราะว่ามีเนี่ยมีภารกิจแรกเนี่ยพานิ่งๆมาพบกับทุกๆคนเมื่อเช้าดูหรือเปล่าอ๋อดู YouTube น้องต้องดูทีวีด้วยนะลูกนะหลาแล้วที่บ้านหนูมีน้องหมาไหมมีไซบีเรียนเหรอแล้วทำไมไม่เอามาแม่ไม่เอามาไม่เอามาเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรแม่ถึงไม่เอามาเพราะว่าแม่กลัวมันเห่าอ๋อกลัวมันเห่าเคยดูนิ่งๆไหมเคยดูครับดูทุกอาทิตย์เลยค่ะจริงเหรอเมื่อเช้าดูเปล่าน่ารักมากยังไม่ไปดีจังเลยกลัวนิ่งๆไหมไม่กลัวเอาอันนั้นไม่กลัวอันนี้กลัวแล้วอยากเลี้ยงน้องหมาแบบนี้ไหมอยากเลี้ยงตัวเล็กๆเปล่าที่บ้านหนูมีหมาอยู่แล้วแต่น่ารักกว่านิ่งๆโอ้ที่บ้านมีหมาจะน่ารักกว่านิ่งๆด้วยเหรอเจ๋งไปเลยเพราะว่าเราต้องเห็นหมาเราน่ารักที่สุดอะเนาะแล้วถ้าสมมุติว่าหมามาแล้วเราจะเอาอะไรให้หมากินบ้างอะกูจะงงเลยภารกิจที่ 2 ค่ะเห็นป้ายตรงนี้ไหมเอ่ยป้ายหาบ้านเนี่ยทุกคนเอาไหมคะเอาค่ะ เอาไปเลยได้ไหมคะ เอ้ยจริงเหรอ เอาไปเลยได้ไหม ไม่คิดเหรอ ไม่กินเลย เปลืองนะ เลยนิ่งๆไปอยู่ด้วยกันไหมรับเลยเอาไปวันนี้เลยไหมลูกบอกมาม้าบ๊ายบายมาม้า บอกคุณสมบัติเลยค่ะถึงจะได้รับที่ไปคุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง เสร็จไล่วิ่งพอไหมลูก หาบ้านอยากไปด้วยเนี่ยอยากไปด้วยเราต้องเคลมก่อนว่าที่บ้านมีที่ให้วิ่งเล่นหรือเปล่าโอ้มีเราคิดว่าบ้านน่าจะใหญ่ด้วยบอกเลยว่าดูอย่างนี้ดูมีฐานะอะไรนะคะจะมีเนื้อคู่ที่บ้านทำไปปุ๊บมีเนื้อคู่ทันทีแต่บอกเลยว่าได้แต่เมียแต่ไม่ได้ลูกนะคะเพราะว่าทำหมันแล้วอ๋อคิดใหม่ทันทีโอ้คิดใหม่ทันทีเลยอ่ะใช่ค่ะได้ค่ะสนไหมคะอ๋อไม่สนใช่กินอยู่คือแพงอะค่ะแล้วหาบ้านโอ้ยตายแล้วเทปนี้ต้องไปทำบุญเยอะๆซะละโกหกเยอะจริงๆเราเนี่ยส่วนภารกิจสุดท้ายนะคะมีเงินอยู่ 1,000 บาทสามารถที่จะช้อปปิ้งอะไรได้บ้างบอกเลยว่าเดินนานมากแล้วนะคะมีกับนิ่งๆเรายังไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลยทุกคนต้องไปหาเงิน 1,000 บาทนี่มันต้องใช้ให้คุ้มค่านะมาร่วมสนุกกับการตอบคำถามประจำสัปดาห์กันดีกว่า และนี่คือประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วติดต่อขอรับรางวัลได้เลยสนับสนุนเสียงเห่าโดยคิดถึงความปลอดภัยในงานยกคิดถึง Technical Lift On จับผิด4 ขาด้วยกล้องวงจรปิดไร้สาย by Dashcam and Drone ชุดเครื่องนอน Tulip Collection มาจากช็อปออนไลน์ได้ที่ Facebook Fanpage หรือเว็บไซต์ Tulip หาบ้านว่าเนี่ยเวลาความแตกใครรู้ว่าเป็นนิ่งๆเนี่ยหาบ้านไม่ได้เลยอะเดี๋ยวเราเอาไปหาบ้านออกแล้วไอ้ดื้อย้ายช่องตลอดเลยนั่นดีตามทันไหมคะตอนนี้อยู่ไหนแล้ว8:15วันอาทิตย์ค่ะทุกวันอาทิตย์8:15ช่องเดิมค่ะก็จะช่องเดิม GMM25 นี่ไงรู้เลยว่าดูล่าสุดเมื่อไหร่ทุกคน